เช้านี้ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคากับอะโครีค่ะทุกคนเขาขึ้นชื่อเรื่องการกินเนื้อมนุษย์เดินเปลือยเปล่านะคะเอาตัวคลุมด้วยเท่าทุลีจากศพกินเนื้อศพกินฉี่ตัวเองแล้วก็อีกมากมายค่ะโดยนักบวชกลุ่มนี้นะคะจะถูกเรียกว่าอะโครีเพราะสำหรับเขาอะมันไม่มีสะอาดสกปรกไม่มีดีไม่ดีไม่มีถูกไม่มีผิดพระเจ้าอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง Yeah, he is taking out the weapon. No! ที่เมืองพาราณสีค่ะเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไปนะคะแล้วก็จะไปพบกับเขาเรียกว่านักบวชชายขอบในศาสนาฮินดูของอินเดียค่ะเขาขึ้นชื่อเรื่องการกินเนื้อมนุษย์เดินเปลือยเปล่านะคะเอาตัวคลุมด้วยเท่าทุลีจากศพกินเนื้อศพกินฉี่ตัวเองแล้วก็อีกมากมายค่ะโดยนักบวชกลุ่มนี้นะคะจะถูกเรียกว่าอะโครีหรือว่าผู้ที่ไม่น่าสะพรึงกลัวแต่ว่าในบริบทของสังคมส่วนใหญ่ก็จะมองเป็นสิ่งที่ตรงข้ามค่ะเหตุผลที่เขาทำสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยก็เพื่อความหลุดพ้นนะเพราะเขาเป็นผู้ติดตามของพระศิวะค่ะเขาก็จะแบบไม่แบ่งดีเลวไม่แบ่งสะอาดสกปรกไม่แบ่งอะไรทั้งสิ้นทุกอย่างมีพระเจ้าทุกอย่างเท่ากันเหมือนกันแล้วเมื่อยึดสิ่งเหล่านี้เขาก็จะแบบหลุดพ้นได้เลยค่ะคืออะโครีจริงๆก็จะพบได้ยากมากนะในปัจจุบันนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวละทิ้งครอบครัวแล้วก็ไปอยู่ไปบำเพ็ญตนนั่งสมาธิสูบนู่นนี่แล้วก็แบบปลดเปลือยตัวเองจากทุกอย่างนะแต่ถ้ามาอยู่ในเมืองอย่างนี้นะคะหรือที่มายอมเจอกับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบ commercial agori นิดนึงนะซึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ไปเรียนรู้เรื่องราวของเขาได้นะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเรือไปกับอะโครีกันค่ะ Anywhere you can, but It's a big boat yeah, big boat. Cool Yes, I bring big boat. So we met before Yeah, we met. met again We met again. Yes. Can you tell me about Agori Yeah. Agori is very fearless and very hard rules. Sadhus like they do tantras, magical things. What is Tantra's magical? Tantra, like tantra mantra, which is used for the negative things to capture the negative energy. In Varanasi, there is a many different ashram of the Aghoris because we have a 2 cremation ground, and both of these cremation there is Aghoris are coming. Also they like to do cremation So when they come, when they go, people don't know. But there is lots of fake Aghoris also, which is you meet on the ghat. สิ่งที่พิเศษกับอะโครีนะคะคือเขาจะทำงานกับ energy นะคือพลังงานมากมายอะไรเงี้ยค่ะทั้งพลังงานดีพลังงานไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เขาเล่าให้ฟังก็คือบางทีคนที่เขาโดนแบบ ghost capture หรือผีสิงหรืออยู่ดีก็มีแบบอีกวิญญาณนึงมาอยู่ในร่างหรือว่าไปเจออะไรที่ไม่ดีมาไปโดน black magic อะไรเงี้ยอะโครีก็สามารถที่จะช่วยล้างพลังงานเหล่านี้ได้ค่ะก็เดี๋ยวลองดูค่ะว่าเรามีคนอยู่ในตัวเราหรือเปล่าถ้ามีก็ออกได้เลยเสียงเปลี่ยนเลยค่ะแซวตอนนี้นะคะข้างหน้านะคะคือฮาริซากาดนะคะซึ่งเป็นที่ที่เขาใช้เผาศพอีกแห่งหนึ่งนอกจากมานิกานิกากาดนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะรับอะโกรีค่ะเพราะปกติอะโกรีเนี่ยก็จะใช้ชีวิตอยู่ตามcremation ground นะครับเวลาที่มีการเผาศพอะไรเงี้ยค่ะก็จะมานั่งอยู่ใกล้ๆศพอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมาเอารับพลังงานรับ energy ถ้าศพไหนเนี่ยตายดีตายสบายเขาก็จะยิ่งแบบมาเลยมารับ energy ค่ะแล้วก็จะนำเท้าทุลีจากศพมาพอกตัวพอกหน้าพาราณสีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากคือเราจะเห็นทั้งชีวิตแล้วก็ความตายเกิดขึ้นพร้อมๆกันคู่ขนานไปด้วยกันค่ะเช้าเราจะเห็นคนมาทำพิธีอาราตีต่างๆอาบน้ำใช้ชีวิตต่อในขณะเดียวกันที่แม่น้ำเดียวกันริมฝั่งเดียวกันก็มีความตายเกิดขึ้นค่ะมันเป็นแบบสัจธรรมชีวิตมากเลยทีเนี้ย ท
โครีก็หนาวเป็นนะคะเราก็มารับเขาแบบสบายๆจากท่าน้ำนะคะ แล้วก็ลงเรือไปด้วยกันค่ะ Hi. The same Baba you talk that time yesterday. You talk the same one. How much is it? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Here. Now he bless you. Thank you. เร็วมากเลยค่ะ Rajkumar Agori Baba. Agori Baba Masani Agori Baba. Full power. Oh, คนเดิม Baba is my friend. But you, Baba call it. 12 मुखिया गुजरात รอบนั้นที่เจอเขาตอนเย็นรู้สึกว่าเขาดุกว่านี้ค่ะ ตอนนี้พลังงานเขาก็ไม่เหมือนเดิมเลยคือเหมือนคุณน้าเลยอ่ะ ใส่แว่นพลังงานน่ารักขึ้นเลยอะ मेरा नंबर आप रखिए. เรากำลังจะพายเรือข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งนรก This is the ashes. Ashes Yeah. pack Yeah. Ashes of what Ashes of the wood, sandalwood. इसलिए भी नहीं นะคะเขาก็ทา sandalwood นะคือไม้จันทร์นะคะ ลงไปบนร่างกายนะ บางทีก็จะใช้ทุลีจากเช่าศพนะแล้วปกติเขาก็ใส่ชุดสีดำนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอาโกรีค่ะ अब बाहरी जो आता है ना मसान बाहरी घूमे वो करेंगे हम लोग काशी के ที่ทาคิ้วก็เป็นสีดำอ่ะ ओल ตอนนี้นะคะบาบ้ากำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นะคะเผอิญว่ามันก็มีเน็ตมีแหต่างๆนะคะเขาก็ช่วยกันเก็บ अरे นะ अब मंजे में तुम लोग का खाली है นี่สุดท้ายโครีก็คือนักบวชนะคะนักบวชก็คือยังเป็นมนุษย์ ओल Why horse is here? Horse here too. เขาถามว่าอยากจะให้บาบ้านั่งบนม้าแล้วถ่ายรูปไหมไม่เป็นไรครบทุกอย่างเอาขึ้นไปแล้วบาบ้าขึ้นไปแล้วบาบ้าขึ้นม้าไปแล้ว เอาเข้าไปเขาบอกว่าบาบ้าอยากถ่ายรูปกับม้า इधर तो घुमा दो อยากอยู่ในวิดีโอที่มีม้าด้วยเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป न्यू राउंड फोटो वीडियो เนี่ยคือบาบ้าโมเดล ओल मसान माचिसिया गुरुजी เอาไปแล้วบาบ้าไปแล้ว มันไม่อยากขำมันขอโทษนะแต่ว่ามันก็คือมีความน่ารักจริงๆอ่ะมันแบบมันไม่รู้จะพูดยังไงมาจะพูดไหลค่ะแล้วไกด์บินก็ไปอยู่บนอูฐม้าก็อยู่ตรงนี้บาบ้าก็จุดไฟอยู่ข้างหลัง แล้วก็ตอนนี้ที่ดีไว้70เหรียญก็เป็น100แล้วเพราะว่าบาบ้าจาก1เป็นอะไรเป็น2คนย่าบีบี Oh my God! Guys, very nice. Wow. คือเป็นเช้าที่งงมาก का गाइड है बेटा गुम हो गया บาบ้าจุดไฟ Wow. ไปหมดละมามือ चिंता ना भाई हो สิ่งเดียวที่ยังไม่ได้ในตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าอาโคดีทำอะไรอยู่ตอนนี้แล้วก็ยังไงแล้วทำเพื่ออะไรแล้วก็อะไร แต่อย่างอื่นได้ครบหมดแล้วค่ะม้าอูฐถ่ายรูปให้ไกด์ถ่ายวิดีโอให้ไกด์สิ่งที่ยังไม่มีเลยตอนนี้คือสาระค่ะทุกคนขอโทษ हरा हरा महादेव नमः पार्वती पते So the Baba is doing dhyan and ceremony. Dhyan is concentration and talking with the energy, with the bad energy, and try to concentrate inside his heart and mind and see by his third eyes the ghost and demon. And the other Baba you can see with this skull, he is just blessing, giving a bless, and
The other one he is a student, but he still can practicing and meditating, and So how long do they meditate a day? Anytime. anytime they can meditate. Anytime. Anytime. ध्यान मत When he was sleeping, also he was praying. เดี๋ยวมันจะเข้าไปข้างในนะคะ राजकुमार अघोरी बाबा my real अघोरी बाबा family परिवार Morning time, anytime. translate with चिता me? blessing Okay. पूजा So, आरती your shadow. Please stay there. Thank you. Okay. So night time dead body पूजा when did you become a Gori? बाबा ये कह रहे हैं कि आप अघोरी कब बने? small size बच्चा Small shy. How old were you? तब अघोरी तो हम तो बचपन से मेरा जन्म भूमि इसी रहा है मेरा आश्रम यहाँ पे मगर मैं आश्रम में When नहीं he रहता was a हूँ little. When he was आश्रम When he मतलब was माय child. बाबा जी And माय why did फ्रेंड he decide to become a Baba? बाबा तो कोई अभी थोड़ा Like बनता a है वो Gori, जब a Gori. Why he पूर्व decided to जन्म be के a हिसाब Gori? से बाबा बनता है कोई बाबा बनता थोड़ा है So while he was child, he has a group of the Babas, other Babas. कोई भी And नहीं प्रॉब्लम since that सब time, the Babas recommend him Sab and problem. see his quality To and be a Gori. yeah, to be a Gori. You born in Varanasi. Okay. कैसी मतलब आपका जन्मभूमि यहीं बनारस में है ना? ये सामने मेरा Yeah. गांव है In other this side of the village, he born. Have he ever eaten a human flesh? कह रहे हैं कि आप मसान पे वो जो खाया जाता है जो मांस वास आप खाए हैं? Yes, he has eaten. เขาบอกว่าเขาสามารถกินได้ทั้งแบบ human flesh กับ human like dead body อย่างเงี้ยค่ะ अभी खा लेंगे एक उंगली का तो काट के हमको दे दे हम खा Yeah, लेंगे अपने he खुशी say I can eat if you give your one से finger. He वन can. उंगली He is taking out the No, vessel. not no. Are you agree to give him your finger to eat? No. What is the main? देखो What is the main कुछ belief? चीजें for होता है ना Gori? जो दिखाई विश्वास सत्य होता है जो आँख से देखोगे He say what you see, that is he believe. जब And देखोगे तभी तो he विश्वास believe होगा on a Kali, the goddess Kali. You believe in Kali? मैं काली- काली तो काली- माई माता काली माता काली मैं तो माता। मैं एनी टाइम तो कामाख्या You pray काली for माता काली। गर्भ गुफा साधना 1 महीना 2 महीना एनी टाइम हम तो गर्भ गुफा में जाके कामाख्या में रहते So And what is शिवा like? माई फादर Shiva is his father. यू फैमिली माई अगोरी फैमिली शिवा फैमिली His परिवार family is Aghori. Am I your family too? या Oh, माई thank फैमिली you. नो यू माई फीलिंग यू माई बच्चा यू माई बच्चा यू माई Your bachai. You are- you my he bacha, say you my you are bacha, his you my baby. bacha. This my baba, the baba my bacha. You are his family baby. baba. You are his Ah. child. So the child doesn't need to pay then. कह रही है चाइल्ड उसको मान लिए तो चाइल्ड पैसा नहीं देगा. हाँ? कह रही है उसको चाइल्ड मान लिए तो चाइल्ड पैसा नहीं देगा. अच्छा. बाबा कोई doesn't need मुमैया नहीं. nothing, but for the survive अब in गाय the है, life, to गाय have a सेवा food, में to have a tea. कोई देता Of था course जैसे- he needs some donation and this is because he want to बाबा survive in this earth. เขาบอกว่าที่เขาต้องรับ donation เพราะว่าบางทีเขาก็ต้อง हो गया, ใช่ चला ใช่ जाएगा। บางทีเขาดื่ बहुत ม लंबा रोल ชา है।ดื่มนู่นดื่มนี่นะคะ यहाँ ओरिजिनल रोल वाले हम लोग हैं मंदिर काले पूजा का पूरा मंत्र तो भी उसी करने लगे नहीं पूरा ये सब ये देख लेगी अभी इसको हम नचाने लगेगी हाँ, अच्छा. बाबा जो नहीं देखना है वो भी देख लेगी बाबा है कि हम लोग ज्यादा If क्लियर you- बात नहीं करते I have a question. Yeah. क्या बात Can होता है? Baba has a family? मतलब अगर परिवार का कोई जन्म लेता है इस पे ये चूटी भी अगर जन्म लिया हाँ. धरती पे इसका भी कोई परिवार होगा Yeah, he say without family nobody born. So of course he can have family. परिवार मतलब Married and माँ Yeah, married. Yeah. My yes, माँ. पूरी อ๋ और อเขา बाबा. บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็สา मतलब มารถ हमको जो जन्म दिया मेरी माँ तो है ही มี है ครอบครัวได้นะ मैंने तो เพราะแม้กระ शादी ทั่ किया ง नहीं มดเนี่ย है। ก็ बचपन มี से ครอบครัวเพราะฉะนั้นอโครีก็มีครอบครัว बचपन ที่ से แส no ดง married. He ค่ะ born by also some woman. เพราะฉะนั้นเวลาเขาเกิดเนี่ยนะคะเขาก็เกิดมามีแม่มี 10 ครอบครัว साल तक तो वो ब्रिज के สำหรับ लगे อโครีก็คือการมีครอบครัวก็เป็นเรื่องปกติค่ะ What is the most important thing for Akore? जरूरी क्या है सबसे जरूरी चीज. ध्यान. Pray, his meditation. गुरु के ध्यान गुरु His के ध्यान में meditation, जरूरी his tantra is important. Mantra name is Dhum Dhum Dhumavati Swaha. वेरी डेंजर मेडिटेशन धूम धूम धूमावती स्वाहा ओम स्वाहा ओम ह्रीम क्रीम क्रीम तमाचाय नमः ओम भट स्वाहा एनी टाइम जब मगर जब ओपन नो Why he decided to be अरे बात Akore? पूरा इनको भी कर गलत जगह हाथ डाल दी बहुत शांति मिलता है. To be a Ghori, he find a peace in the life
and life which is he can collect the magical powers and he can help the other family. นี่นะก็จะเป็นการทำสมาธิผ่านการทานนะคะ ก็คือเป็นการทำสมาธิแบบที่ว่าพอมันขึ้นไปถึงในช่วงที่เหมือนเริ่มฮาลูซิเนตแล้วเนาะก็ต้องควบคุมให้เรายังนั่งสมาธิได้ค่ะ มันก็คือเป็นสมาธิสำหรับเขานะขั้นสูงขึ้นไปอีก What is the meaning of अच्छा उसका अघोरी का मतलब जल वाटर Water. Agori mean water. जा Why? गंगा मैया घोरी Combination. So the Aghori is similar like water, like Maybe everything you can combined. yeah everything. You mix water in the alcohol, you mix in the milk. So that is the one negative and one positive. That's what he said. What do you think about death? मृत्यु सत्य है ना यू मृत्यु सत्य Death is true. Death is true. Yeah. इधर देखो ये पौधा निकला है ना यू प्लांट जब कनेक्शन छूट जाएगा इसका เขาบอกว่า पैर पे लगेगा ต้น तो ไม้ इसका भी ที่เห็น मृत्यु हो เดี๋ยว जाएगा มันก็ตาย ความตายคือความจริงค่ะ Every life have to destroy one day. That's what he said. जय माता काली जय माता जय माता काली जय माता दुर्गे हर हर महादेव नमः पार्वती पते เขาน่ารักมากเลยค่ะเขาแบบเป็นบาบ้าที่น่ารักมากเลยอ่ะคือจริงๆเราก็แบบตอนแรกเราก็ไม่ชอบเขาเลยตอนเจอเขาครั้งแรกแต่ว่าพอมาตอนนี้ก็บอกเขาก็น่ารักอ่ะแบบคนนี้ก็คือมนุษย์คนหนึ่งอ่ะมีเศรษฐกิจทุกที่อ่ะแปลว่าก็คือก็ต้องมีการใช้เงินชีวิตมันก็เปลี่ยนไปมันก็ประมาณเนี้ยนั่นแหละค่ะก็ถือว่าจริงๆว่าเขาก็มีพลังนะว่าเขามีพลังเยอะมากเลยอ่ะเรารู้สึกได้นะแต่อาจจะสนุกไปนิดนึง เอนเตอร์เทนผู้คนไปหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของอาโครีนะคะ